はいこんにちはสวัสดีครับผมเชฟโชครับมีคนรีเควสต์มาให้ทำซุปไข่ครับภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าทามาโกซุปครับโอเคไปทำกันเลยอันนี้เป็นส่วนผสมครับน้ำดื่มผงซุปไก่ไข่ไก่ต้นหอมญี่ปุ่นสาหร่ายวากาเมะถ้าไม่มีไม่ใส่ก็ได้ใส่เห็ดแทนก็ได้ครับเป็นมันฮ่องกงกับน้ำไวน์ละลายแป้ง薄口醤油น้ำมันงาเกลือพริกไทยดำครับต้นหอมญี่ปุ่นผงปรุงนกสุดโอกเค็มครับหั่นสไลด์เฉียงเอาใส่หม้อและใส่เครื่องที่เหลือลงไปผงซุปไก่ตั้งไฟเป็นมันฮ่องกงละลายน้ำชิมครับเมื่อกี้ลืมใส่สาเกพริกไทยดำเดือดอีกครั้งแล้วปิดไฟใส่แป้งที่ละลายน้ำลงไปคนๆแล้วปิดไฟอีกรอบให้เดือดเช็คความเนื้อดูครับถ้าโอเคแล้วที่ไข่ให้ดีใส่ไก่ต้มซุปเดือดใส่จากที่สูงทีละนิดถ้าใส่รวดเดียวอุณหภูมิจะตกใส่นิดหนึ่งพร้อมคนเป็นใส่3 รอบครับ美味しそうに、卵がふわふわ。สุดท้ายเพิ่มความหอมครับโชยุกับน้ำมันงาแล้วจิ้มถ้าจืดไปเพิ่มด้วยเกลือได้ครับ
เรียบร้อยตักใส่ถ้วยสุดท้ายโรยงาคั่วพร้อมเสิร์ฟครับ